นี่แหละค่ะที่หลายคนนะคะน่าจะยังจดจำเพลงเพราะค่ะ I Say A Little Prayer ได้นะคะเพราะเป็นเพลงโซป๊อปที่เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดเพลงหนึ่งค่ะถูกนำมาขับร้องหลายเวอร์ชันเลยนะคะและหนึ่งในนักร้องที่ทำให้เพลงนี้กลายเป็นที่รู้จักก็คือเธอคนนี้เนี่ยแหละค่ะ Aretha Franklin ราชินีเพลงโซเธอขับร้องเพลงนี้ไว้นะคะตั้งแต่ปี1968หรือเมื่อ50ปีที่แล้วและวันนี้นะคะวงการดนตรีค่ะได้หลั่งน้ำตาเมื่อครอบครัวของเธอออกมาประกาศว่าอริธาแฟรงคลินค่ะเสียชีวิตลงแล้วในวัย76ปีหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งตับอ่อนมาเป็นเวลานานนะคะจากไปอย่างสงบที่เมืองดีทรอยต์ค่ะรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกาและมีครอบครัวอยู่ข้างกายในวินาทีสุดท้ายของชีวิตอาริต้าเกิดที่เมืองเมมฟิสในรัฐเทนเนสซีค่ะเธอก้าวสู่อาชีพนักร้องตั้งแต่อายุเพียง14ปีอัลบั้มแรกในชีวิตเป็นเพลงสไตล์กอสเปลนะคะก่อนที่จะย้ายค่ายและเปลี่ยนสไตล์การร้องค่ะมาเป็นสายป๊อปแต่ด้วยการเป็นนักร้องผิวสีค่ะจึงต้องเผชิญกับปัญหาการถูกแบ่งแยกเชื้อชาติในสังคมอเมริกาผลงานเพลงของเธอจึงเป็นที่รู้จักแค่เฉพาะกลุ่มเท่านั้นแต่ในที่สุดค่ะอาริต้าก็ได้แจ้งเกิดนะคะหลังตัดสินใจย้ายค่ายอีกครั้งหนึ่งและกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางค่ะจากอัลบั้มเพลง I Never Loved a Man the Way I Love You ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นค่ะและมีผลงานตาตรึงอีกหลายเพลงทั้ง Respect นะคะ Chain of Fools You Make Me Feel Like a Natural Womanอาริธาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักร้องผิวสีผู้พลิกประวัติศาสตร์สังคมอเมริกันด้วยนะคะเพราะเป็นศิลปินที่เข้าร่วมกระบวนการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเชื้อชาติโดยใช้ผลงานเพลงค่ะเรียกร้องสิทธิที่คนผิวสีควรได้รับนะคะโดยในปี2009ค่ะประธานาธิบดีบารักโอบามายังเชิญเธอนะคะไปร้องเพลง My Country Tears of Thee ค่ะเพลงที่แสดงถึงเส้นทางการต่อสู้ของคนผิวสีในงานสาบานตนรับตำแหน่งและโอบามาก็ได้หลั่งน้ำตาให้กับบทเพลงที่เธอขับร้องด้วย